สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 28 สิงหาคม ปี 2567 นะครับผมนะวันนี้นะครับผมมาอัปเดตกันนิดหนึ่งสำหรับในเรื่องของมาตรการด่วนนะ7แบงก์รัฐช่วยน้ำท่วมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าลูกหนี้นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีมาตรการที่ช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับสำหรับลูกหนี้นะครับลูกค้านะหรือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับเราเริ่มจากการช่วยเหลือนะครับมาตรการเร่งด่วนของธนาคารแรกนั่นคือมาตรการช่วยเหลือจากธนาคารธกสนะครับในเรื่องของน้ำท่วมล่าสุดนี้ทางธกสครับก็จะมีการเสริมสภาพคล่องฟื้นฟูลูกค้าครับวงเงินรวม 20,000 ล้านบาทมีโครงการนะครับสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี 67/68 วงเงินต่อรายไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยนะ MR วงเล็บปัจจุบัน 6.975% ต่อปีระยะเวลากู้ครับไม่เกิน 3 ปีปลอดการชำระดอกเบี้ย 6 เดือนแรกไปเลยนะครับต่อมาครับโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตอันนี้วงเงินต่อรายไม่เกิน 500,000 บาทอัตราดอกเบี้ยนะครับ MR-2 ต่อปีระยะเวลาการกู้ไม่เกิน 15 ปีนะครับผมก็มี 2 ส่วนถ้าพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับนะฐานลูกค้าเกษตรกรของธกสที่ประสบภัยพิบัติธรรมชาติเรามาไล่เรียงครับเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับปี 67/68 นะครับก็จะเริ่มจากนะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะไม่เกิน 50,000 บาทนะครับอันนี้เป็นฉุกเฉินนะระยะเวลาในการขอสินเชื่อครับตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะไปจนถึง31 มีนาคม 68นะครับก็ปีหน้านะอัตราดอกเบี้ยครับเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 0%ต่อปีก็คือไม่มีดอกเบี้ยเดือนที่ 7 เป็นต้นไปครับก็เป็น MR วงเล็บปัจจุบัน MR เท่ากับร้อยละ 6.975 นะครับชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นอันนี้ไม่เกิน 3 ปีนับตั้งแต่วันกู้นะครับสามารถผ่อนได้เป็นรายเดือนไตรมาสนะครับ6 เดือนหรือรายปีนะครับตามที่มาของแหล่งรายได้และความสามารถในการชำระหนี้นะหลักประกันนะครับก็จะใช้หลักประกันหนี้เงินกู้ตามข้อบังคับและวิธีการปฏิบัติปกติของธกสเป็นลำดับแรกมีการจำนองที่ดินหรือนะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัยให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนองรวมไปถึงนะครับมีบุคคลรับรองนะครับแล้วก็รับผิดนะอย่างลูกหนี้รวมกันหรือใช้บุคคลตั้งแต่2 คนขึ้นไปครับเป็นคนค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกิน 50,000 บาทวงเล็บแยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันนะครับตามเกณฑ์ปกติและให้ใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้นะครับนี่คือในเรื่องของสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับถ้าสนใจนะต่อมาครับอีกอันหนึ่งก็คือของธกสเนี่ยนะก็คือเป็นโครงการฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อนะครับเป็นค่าลงทุนนะครับไม่เกินรายละ 500,000 บาทระยะเวลาขอสินเชื่อครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอัตราดอกเบี้ยครับ MR-2 นะครับวงเล็บปัจจุบัน MR ร้อยละ 6.975 นะครับชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นนะครับอันนี้ไม่เกิน 15 ปีนับตั้งแต่วันกู้นะไม่ว่าจะเป็นรายเดือนไตรมาสหรือราย 6 เดือนนะครับรวมไปถึงรายปีก็เลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับที่เรามีรายได้แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้นะครับหลักประกันเงินกู้ครับจะใช้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือใช้หลักประกันหนี้เงินกู้ตามข้อบังคับและวิธีปฏิบัตินะครับปกติของธกสเป็นลำดับแรกหรือนะครับจำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นที่อยู่อาศัยให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนองนะครับใช้หลักประกันบุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 200,000 บาทวงเล็บนะครับแยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามเกณฑ์ปกติที่ให้ใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะของลูกค้านะครับธกสที่ประสบภัยธรรมชาติหรือนะครับภัยพิบัตินะครับน้ำท่วมในครั้งนี้แล้วกันนะครับก็ดูเป็นแนวทางสนใจก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับต่อมาครับเป็นธนาคารออมสินบ้างนะครับก็จะมีการช่วยเหลือนะครับน้ำท่วมก็คือพักชำระหนี้ในเรื่องของพักชำระหนี้ครับเป็นลูกค้าสินเชื่อรายย่อยวงเงินไม่เกิน10 ล้านบาทนะครับมีการพักชำระหนี้เงินต้น
ลดดอกเบี้ย 50% ระยะเวลา 3 เดือนนะครับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็จะมีโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติวงเงินต่อรายไม่เกินนะครับ 10,000 บาทหรืออัตราดอกเบี้ย 0.6% ต่อเดือนระยะเวลากู้ไม่เกิน 15 เดือนปลอดชำระนะครับเงินงวดใน 3 เดือนแรกนะครับต่อมาครับโครงการสินเชื่อเคหะผู้ประสบภัยวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 100% ของราคาประเมินนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละ 2 ต่อปีนะครับมาดูต่อครับยังไม่หมดนะธนาคารออมสินนะครับในส่วนของการออกเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของมาตรการนะครับสินเชื่อให้กู้ฉุกเฉินนะครับอันนี้วงเล็บครับผ่อนเกณฑ์อนุมัตินะคำว่าผ่อนเกณฑ์อนุมัติเนี่ยหมายว่าเกณฑ์อาจจะลดหย่อนนะครับยืดหยุ่นลงนะครับนะไม่เกิน 10,000 บาทต่อรายอันนี้ดีนะครับผมนะดอกเบี้ย 0% นะครับ3 เดือนแรกไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับอันนี้ก็เชื่อว่านะครับน่าจะง่ายขึ้นนะครับให้กู้ซ่อมบ้าน 100% เลยนะครับของราคาประเมินซ่อมแซมนะครับวงเล็บดอกเบี้ยพิเศษนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะถ้าสนใจนะครับมาตรการแบ่งเบาภาระลูกหนี้นะครับเขามีการพักชำระนะครับเงินต้น 3 เดือนแล้วก็ชำระดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งนะดอกเบี้ยอีกครึ่งหนึ่งธนาคารลดให้ครับสามารถติดต่อนะครับเข้าการช่วยเหลือมาตรการได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสินหรือธนาคารออมสินในพื้นที่นะครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหรือสามารถโทรสอบถามนะครับGSB Contact Center 1115 ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนาคารที่ช่วยเหลือหรือว่าออกมาตรการเร่งด่วนนะครับต่อมาครับธนาคารที่3นะครับเป็น SME D Bank นะครับหรือธนาคารเพื่อ SME ไทยนะครับมีมาตรการนะครับผมช่วยเหลืออย่างไรบ้างเรามาดูกันครับสำหรับในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับก็จะมีการพักชำระหนี้มีสินเชื่อเติมทุนนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการซ่อมแซมฟื้นฟูกิจการด้วยนะครับวงเงินต่อรายสูงสุดเนี่ย5 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ MLR-1 ต่อปีปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 7.5% ต่อปีระยะเวลากู้สูงสุด7 ปีปลอดชำระเงินต้นสูงสุด6 เดือนแรกนะครับในเรื่องของรายละเอียดมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เขามีพักลดขยายปรับแล้วก็เติมพักเนี่ยเขาจะพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด12 เดือนนะครับลดก็คือลดค่างวดผ่อนชำระเหลือจ่ายดอกเบี้ยเพียง 50% นะครับสูงสุด12 เดือนครับขยายครับก็จะมีขยายระยะเวลาการชำระหนี้สูงสุด7 ปีหรือว่านะครับขยายระยะเวลานะครับตั๋วสัญญาเงินสูงสุด120 วันนะครับส่วนปรับเนี่ยก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนหนี้นะครับระยะสั้นเป็นระยะยาวยืดออกไปผ่อนชำระสูงสุด5 ปีนะครับแล้วก็สุดท้ายในส่วนของการเติมเขาก็จะมีการเติมทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจสินเชื่อธุรกิจยิ้มได้นะครับวงเงินสูงสุด5 ล้านบาทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารที่นะครับช่วยเหลือกันก็ดูแล้วกันครับว่าเราเป็นทางด้านของลูกหนี้ในส่วนของธนาคารไหนหรือสามารถโทรสอบถามได้1357นะครับนี่ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับจากธนาคารเพื่อ SME ไทยนะครับต่อไปมาดูในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือกับธนาคารทอส.ในการช่วยเหลือน้ำท่วมในครั้งนี้เขามีในเรื่องของการลดเงินงวดหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยลดเงินงวด 50% จากเงินงวดที่ชำระปกติลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ 2% ต่อปีเป็นระยะเวลา6 เดือนนะครับมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับเพื่อปลูกสร้างอาคารทดแทนหรือซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายวงเงินต่อรายไม่เกิน1 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 2% ต่อปีนี่นะครับมาตรการประนอมหนี้นะครับก็จะมีลูกค้าที่ค้างชำระมากกว่า3 เดือนนะครับหรือว่าอยู่ระหว่างการประนอมหนี้ปลดชำระดอกเบี้ยนะครับหรือเงินงวด6 เดือนแรกเลยและมาตรการสินไหมเร่งด่วนที่ทำกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยที่อยู่อาศัยซึ่งพิจารณาสินไหมอย่างเร่งด่วนกรณีพิเศษนะครับก็เป็นในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือน้ำท่วมของธนาคารทอส.นะครับไม่หมดมีอีกนะครับสำหรับในเรื่องของ7 มาตรการที่ประกาศใหม่ล่าสุดเพิ่มเติมนะครับเริ่มจากอันแรก
ก็คือมาตรการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยก่อนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัยครับเขามีการลดเงินงวด 50% จากเงินงวดที่ชำระปกติและลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินกู้เหลือ 2% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับกรณีหลักประกันของตนเองหรือคู่สมรสนะครับได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการใช้อัตราดอกเบี้ยรอยตัวนะครับอันนี้เป็นลูกค้าปัจจุบันที่เขาบอกนะครับมาตรการที่2ครับก็คือดอกเบี้ยคงที่ปีแรก 2% ต่อปีนะครับอันนี้ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กรณีปลูกสร้างนะครับอาคารทดแทนอาคารเดิมหรือกู้ซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายครับอันนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าปัจจุบันแล้วก็ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับมาตรการที่3ครับเป็นในเรื่องของมาตรการประนอมหนี้เป็นหลักประกันเสียหายนะเป็นการปลดดอกเบี้ยและเงินงวด6เดือนแรกนะครับเดือนที่7ถึงเดือนที่18อันนี้ 1% ต่อปีวงเล็บนะผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือนนะครับต่อมาครับผมนะมาตรการที่4ก็คือการกระทบต่อรายได้เป็นการช่วยในการปลดดอกเบี้ยและเงินงวด6เดือนแรกและผ่อนชำระเงินงวด 1,000 บาทวงเล็บตัดเงินต้นทั้งหมดนะครับเดือนที่7ถึง12นะครับก็เท่ากับ 1% ต่อปีนะวงเล็บผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือนบวกกับเงินต้น100 บาทนะครับก็ในส่วนของรายละเอียดก็เดี๋ยวดูหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับต่อมาครับในรูปแบบมาตรการที่5ในเรื่องของการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรอันนี้ก็จะช่วยนะครับผู้กู้ร่วมหรือว่าทายาทผ่อนชำระต่อนะครับอัตราดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาคงที่ครับผม 0.01% ต่อปีนะครับมาตรการที่6ครับอันนี้เสียหายทั้งหลังไม่สามารถซ่อมแซมได้ก็จะเป็นการปลอดหนี้นะครับในส่วนของราคาอาคารและให้ผ่อนชำระต่อเฉพาะในส่วนของที่ดินที่คงเหลือนี่ก็เป็นลักษณะมาตรการที่6แล้วก็มาตรการที่7นะครับเป็นมาตรการสินไหมเร่งด่วนนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ประสบภัยให้นะครับทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยซึ่งคุ้มครองภัยธรรมชาติสามารถแจ้งเคลมความเสียหายรับค่าสินไหมเร่งด่วนเป็นกรณีพิเศษติดต่อได้สาขาของทอสนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอันนี้ก็เป็น7มาตรการเพิ่มเติมนะครับออกมาล่าสุดนะครับผมระยะเวลานะครับยื่นคำขอกู้และก็ทำนิติกรรมเนี่ยเขาระบุไว้ก็ภายใน30ธันวาคมปี2567นั่นเองก็คือสิ้นปีนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับในเรื่องของผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับหลายๆจังหวัดนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับต่อมาครับผมนะเป็นธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนี่นะครับก็มีมาตรการช่วยเหลือเหมือนกันทางด้านของนะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเขาก็จะมีเพิ่มวงเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นชั่วคราวสูงสุด 20% ของวงเงินเดิมมีการลดภาระเงินต้นหรือว่าดอกเบี้ยมีการขยายระยะเวลาชำระเงินด้วยนะครับโดยมาตรการที่นะครับลงรายละเอียดเขามีแบ่งเป็น2เฟสหรือว่า2ช่วงแรกก็คือเป็นวงเงินกู้ระยะสั้นนะมีการขยายระยะเวลาตั๋วสัญญาใช้เงินครับสูงสุด180วันนะครับเพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราวสูงสุด 20% ของวงเงินหมุนเวียนเดิมทั้งนี้นะครับไม่เกิน2ล้านบาทโดยใช้อัตราดอกเบี้ยเดิมเปลี่ยนแปลงหนี้ระยะสั้นเป็นหนี้ระยะยาวนะครับผ่อนชำระสูงสุด3ปีเลยนะครับแล้วก็รูปแบบของวงเงินกู้ระยะยาวนะครับก็มีการขยายระยะเวลานะครับวงเงินกู้สูงสุด7ปีปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีแรกนะครับลง 0.5% หรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเพียง 50% นะครับในช่วงของเดือนแรกพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด1ปีนะครับนี่ก็เป็นนะครับธนาคารที่ช่วยเหลือนะครับต่อมานะครับมาดูในเรื่องของธนาคารทอทมีการช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างไรบ้างนะครับใครเป็นลูกค้านะครับหรือว่าลูกหนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับมีการพักชำระหนี้เงินต้นวงเล็บครับชำระเฉพาะอัตรากำไรไม่เกิน6เดือนนะครับแล้วก็ยกเว้นค่าชดเชยผิดนัดชำระนะครับผมนะครับต่อมาครับผมนะครับในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือของบสย.นะครับช่วยน้ำท่วมก็จะมีการพักชำระค่าธรรมเนียมตั้งแต่23สิงหาคมถึง31ตุลาคม67นะครับ
เป็นระยะเวลา6เดือนนะวงเล็บนับจากวันถึงกำหนดชำระนะครับแล้วก็พักชำระค่างวดนะครับที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระตามแผนปรับโครงสร้างหนี้หรือไม่ผิดนัดชำระเป็นระยะเวลา3งวดซึ่งสามารถขอเข้าร่วมได้จนถึง30กันยายนปี67เพิ่มเติมอีกสักนิดครับของมาตรการช่วยเหลือนะครับของบสยนะครับเขาก็จะมีช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมเพื่อออกมาตรการช่วยเหลือนะครับลูกค้าแล้วก็ลูกหนี้ของบสยนะครับมีการพักชำระค่าธรรมเนียมนะครับและก็ค่าจัดการค้ำ6เดือนนะพักค่างวด3เดือนนะครับเรามาดูลูกค้าก่อนถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับเขามีการออกพักชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อและก็การจัดการค้ำประกันนาน6เดือนนับจากวันถึงกำหนดนะชำระค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับ SME ที่เป็นลูกค้าบสยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี67นะครับในปัจจุบันและถึงกำหนดนะครับชำระค่าธรรมเนียมการค้ำและค่าจัดการค้ำครับตั้งแต่23สิงหา67ถึง31ตุลาคม67นะครับในส่วนของลูกหนี้บ้างนะครับอันนี้เขามีการพักชำระค่างวดเลยนาน3เดือนให้ยื่นคำขอพักชำระหนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง30กันยายนปี67นะครับสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปี67นะครับโดยอยู่ระหว่างการผ่อนชำระตามแผนปรับโครงสร้างหนี้และก็ไม่ผิดชำระหนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นในเรื่องของธนาคารที่เขาเรียกว่ามาช่วยเหลือนะครับภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับผมที่ประสบอุทกภัยนะครับยังไงก็ลองดูว่าท่านเนี่ยเป็นลูกค้านะครับของธนาคารไหนนะครับแล้วเขาจะช่วยท่านได้อย่างไรนะครับก็ลองโทรไปสอบถามนะครับผมนะตามรายละเอียดนะหรือว่าท่านสนใจในเรื่องของมาตรการตัวไหนนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของมาตรการเร่งด่วนสำหรับ7แบงค์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดหรือมีมาตรการใดที่ช่วยเหลือจากภาครัฐเดี๋ยวเราจะรีบสรุปแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ